วัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีคบรับนี่ต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับคลิปนี้นะจ๊ะเมาส์มอยรีแคป อืม เลิ EP ฟออฟซีลมอ่าเจ็ด EP แปดแปแปดดแล้วจ้ะแปดแล้วกับเลิฟออฟสีลมนะครับใชเนาะ่เป็นยังไง EP นี้วันนี้คืออยากจะตีใยวายุมากตีวายุเรีหรือยกพี่ตีเรียกไม่เรียกพี่อยู่ได้ตลอดเวลาแต่พอเข้าไปในงานในเขาเรียกอะไรนะในการในทำงานปาร์ตี้นะเรียกผู้กองผู้กฉันงองงอืมฉันอยากจะเอากบไปฟาดปากนางนะคือตอนที่จะควรจะพูดอ่ะไม่ควรเขาเรียกอะไรนะควรที่จะเรียกพี่อ่ะไม่เรียกนะงง เออกลัวเขาไม่รู้หรือไงว่าเป็นสายตำรวจเรียกผู้กองผู้กองอยู่ได้ แต่ถ้าจะตีวายุฉันฝากตีพิกิจด้วย ทำไมไม่ฉันนี่แหละจะตีอุ๊ยฉันประกาศก้าวตั้งแต่ตอนรีแอคแล้วปัญหายังไงหาอะไรตัวเองก็อยากจะปิดเคสแต่ถึงเวลาสุดท้ายแล้วรู้ทั้งรู้ห่วงก็ห่วงตัวเองเอาตัวส่งเข้าไปเป็นเหยื่อเออจริงคือต่ไม่อให้ยังไงแต่มันก็ก็ตามไม่มีมันก็ไม่ถูแล้วไง กอะไรไม่มี มันไม่มีคนเข้าไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ108,000ประการมันสามารถหาข่าวทำอะไรก็ได้แต่แบบไปอย่างถูนี้คือกคือถามว่าเอาชีวิต2 คนไปเสี่ยงนะเพราะอีเดินดุมของผู้กองก็เหอะอันเนี้ยถ้าถามว่าเป็นบ้านที่ไอ้นั่นจริงๆโดนสอยไปแล้วค่ะจริงกาดมันไม่หละหลวมขนาดนั้นหรอกคือถ้าเป็นบ้านอย่างคือนั้นจริงๆอ่ะแบ่งเรื่องนี้นะถ้ามันเป็นปาร์ตี้คลีนปาอืมร์ตี้อืมมันจะไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าต้องมานั่งลุ้นมีการ์ดมีอะไรต่ออะไรเนกออกปะ อ่าเออแต่พเอออนึกถึงพอสภาพแต่พแล้วอมันมีการ์ดมีอืมธุรกิจสีดำมีอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่ามีแม้กระทั่งการ์ดมาคอยเช็คชื่อเช็คหน้าแล้วเดินประธานโทษมึงเดินแบบนั้นนะเป็นกูคือกูสอยทิ้งอยากรู้ไปแล้วว่าว่าแล้วแล้วเอาจริงๆนะถ้าเป็นอีเซียนะมันไม่มาเก็บเหยื่อไว้ที่บ้านแล้วมาจัดปาร์ตี้หรอกเชื่อลุงไหมล่ะถูกเหยื่อคืออะไรอะตอนเนี้ยฉันงงเหยื่ออะไรน่าจะค้าเหยื่อก็เหยื่อเอาไปค้าค้ามนุมษย์ไงนุษย์เหรอเออที่จับแล้วไปหามารอมาจากไหนอะก็ไปหลเอ้า อกมาไงอย่างสมมุติว่าเป็นพวกต่างด้าวพวกอะไรออย่างงี้ที่โดนอกไปหลอกหลอกมาจากที่อื่นมาแล้วเก็มาขัแล้วงก็ออไว้ในบ้ามาเก็บไว้ที่นบ้านแล้วค่อยรอเออส่งรอ ไงอันเนี้ยคืออาจจะรอส่งไงรอส่งตามรอผ่าตามออส่งเดอร์เข้าใจอืป่ะมก็เหมือนกับสกายไงที่โดนผ่าแล้วเอาจิ๊กเสี่ยงจี้ไปรอตามหมดแล้วอ่ะออเดอร์อ่ะเออแล้วลุเอองก็เลยแปลกคิดว่าเอาจริงๆถ้าสมมุติว่ามันทำธุรกิจแบบเนี้ยมันไม่น่าจะเอามาไว้ในบ้านตัวเองไงถูกอันเนี้ยคืออยู่ในอืบ้านแล้วเอามบ้านหลังนั้นมาจัดปาร์ตี้อีกเงี้ยแต่ปาร์ตี้มันมันไม่ make sense เออคือถ้าสมมุติว่ามันขังคนไว้ในบ้านจริงนะถ้ามันจะจัดงานปาร์ตี้ลุงว่ามันมีที่อื่นที่ไปจัดมันไม่น่ามาจัดเซฟก็ในบ้าน ถูกอีกอ่ะอาจจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านได้แต่ว่าขังเนี่ยเอาไปขังที่เซฟเฮาส์หรืออะไรที่อื่สักอย่างนนะที่ไม่เอใช่อในนั้นน่ะคือมันตื้นอืมไปนิดนึงถ้ากเห็นด้วย รณีที่เราเจอจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าแล้วถ้าออกมาแล้วไม่ใช่ล่ะเออแค่โดนจับมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้อะไรแต่มันสุดท้ายจับมันคือค้ามนุษย์อยู่วันยังมันค่ำเนี่ยก็คือขังกักขังหน่วงเหนี่ยวอะอย่างน้อเอยอแล้วถ้ามันก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันที่หลังว่าแบบเสียอาจจะใช่บอกฉันไม่รู้ใช่ใช่เรื่องใครๆแล้วก็ไม่รู้ต้องไปดูว่าอีก็ต้องสาวสาวพวกนั้นจะให้การว่าไงไงอย่างที่บอเกออเพราะสุดท้ายอาจจะพแต่นี่สลิกก็ได้งสัยอย่างว่าคือสมมุติถ้าเราไปจัดปาร์ตี้กันสมมติจัดปาร์ตี้เฉยๆธรรมดาตำรวจมีสิทธิ์ลงไหมมีถ้าหรอถ้าต้องสงสัย มีได้แต่มันก็หมดเลยต้องมีเหตุและผลมากพอนะถูกอืคือสมมุติว่าเนี่ยมจัดโฮมปาร์ตี้สิ่งที่ตำรวจจะลงได้คือเสียงดังถูกอย่างสร้างความน้อยๆก็รบอ้างได้กวนว่าบ้านขโดนแจ้้างงเสียงดัอ่งาๆก็ลงมาตรวจได้ก็เหถ้ามือนสมมุเจอไปติเราจัดแบบปาร์ตี้ชาแนลแฟนบอยนี้โอ้โหก็ถ้าเรา ตำรวจลงเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยอย่างแล้วอย่างอันเนี้ยมันมีเปิดเพลงเสียงดังมันอย่างน้อยตำรวจอ้างได้อยู่แล้วไงว่าเสียงดังคือถ้าจะจัรบกวนดมันข้างก็ต้องเป็นบ้านโทรแจ้อยู่ในที่งเอมันก็อควรจะเป็นห้องที่เขาเรียกอะไรปิดมิดชิดอเก็บย่างเช่นอะไรเสียงเก็บห้องจัดลเก็บส่งเก็บงจัดเลี้ยงเสียงหรือหรือไม่ก็อย่างเงี้ยในฮอมีปัญหาใดในฮอใเดๆอย่างเงี้ยออหรือว่าห้องจัดเลี้ยงอะไรใดๆซึ่งมันถึงถูกดีไซน์มาสำหรับการจัดงาน
อัน แต่ เนี้ยจะไม่มีประเด็ แต่ น ถึงแม้ในฮอตำรวจมันก็สามารถเข้าไป ล ค้น ง ได้ ได้ อ อยู่ ยู่ ดี ดี อืม แต่ว่ามันก็ อื ต้อง ม มีความน่าสงสัยด้วย ถูกมันอาจจะอ้างเหตุผลว่ามีนู่นมีนี่ก็ว่า มี ไป คน แล้ แจ้ ว ง แต่ ว่ามียาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่า อะ ไป ไรอย่างเงี้ย มันสา อื มารถอ้าง ม เพื่อที่จะ ค้นได้ไง ตรวจค้นได้ แล้วถ้าคนเราไม่มีอะ ไม่มีก็เสียเว ไม่ ลา มี เฉ ก็ ย ๆ คื ไง อไม่มีไง เขามาปฏิบัติ ไม่ ห ได้ น้าที่ แล้ว คือตำรวจเขามาปฏิบัติตามหน้าที่ เวลาคนได้รับแจ้งมา อะไรอย่างงี้ไง จุก นึกออกเปล่า? เออ แจ้งความเท็จเปล่า? อะไรอย่างงี้ ก็ เรา ไอ้คน ไม่ ก็ ก็ ตำ คื รว อ จ ก็ เขาจะ คื ไป อ จั แจ้ ด ง กา เป็ ร น ไอ้คนนั้นเอง เออ มันจะเป็นเหมือนกับ bad tip ก็ได้ไง ก็คือแจ้งความ เอาสรุปสุดท้ายคือเป็น false alarm อะ ถู ก็ ก ไม่เจออะไร ก็ไม่เจออะไรไง อืสมมุติว่าตำรวจ ม จะลงเองแล้วอ้างเหตุผลนั้นเอง ก็อย่างที่ลุงบอก ก็ ตำ ไดรวจ้ก็ เลย พูดได้เลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปจัดการกับไอ้คนแจ้งความเท็จเอง แต่มันก็ คือโดยปกติ คือเขาเรียกว่าไม่ได้ว่างงานขนาดนั้นอยู่ดี เออ ๆ จะมาลงเล่นหรอก อืม คือมันต้แอตง่มี ถ้า มูล ตำรวจ ตำรวจมาลง ตำรวจอย่าเอากล้องที่มีไฟแป๊บ ๆ มานะ อันนี้ก็ด่าอีกเหมือนกันว่า ประทานโทษนะคะ อย่า มึ ง ง กับ ไม่ กระ ตะ สื โกน อ เล อะ ย ไม่มีใครเห็นได้ ไง กูงงมาก ก็ แล้วไปติดตอนไหน? วิบ ๆ ๆ มาเหมือนกระสือมาเลย ไม ติ ่ ด ใช ใน แล้ว ในบ้านที่ไฟ ไม่ใช มื่ ด เพิ่งจะรู้ว่า spy cam ห่วยขนาดเนี้ย เหนื่ คือเวลา อย กูแอบ ตาย ถ่ายใคร แล้ว กูเอา กูเอา iPhone ถ่ายซะยังดีกว่าไหม? เออ ยังดีกว่านั้น เอา iPhone เหน็บไว้ที่อกยังดีกว่า ไม่มีแสงให้เห็นด้วย ไม่มีแสงกระเอพริบให้ อ เห็น ไม่ก็เดินถือโทรศัพท์คุย กูถ่ายตลอด อันใช่ดีกว่าไหม? เอาจริง ไม่เข้าใจ อยู่ใน ว่า บ้า ทำ นนั้นน่ะ จริง ๆ อันเนี้ยเราแค่สงสัยว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมซีรีส์ถึงได้ใช้ spy cam ที่มันกระพริบไฟแดง ๆ เพื่ออะไร ซึ่งโดยป หรือ กติ มัน แล้วอกระ ะ พริบแค่ช่วงต้น เพราะว่าเราไม่เห็นท้าย ๆ แล้วไง ไม่รู้ มันกระพริบตลอด ถ้าโดยปกติแล้ว ก็เห็นเปล่าล่ะ คื ริ อ แต่ ง ถ้า ๆ เปเ็ป็น นกระ ฉ สั ือ น ส นะ มัย เชียว นี้ เอาจริง ๆ สมัยเนี้ย spy cam มันไม่มีแล้ว อีไฟกระพเอริบ อ อ๋อ เหรอ? แต่ถ้า ห เป็ ร นื อ ฉั คุ น ณ นะ Pepsi เอา อยู่ เวอร์ชใัน นโบรควาาณมา มมื ใช ด ้ อยู่ในความมืดแบบนั้น ฉันใช้โทรศัพท์อะยืนถ่ายอย่างงี้เลย ไม่มีใคร เอาจ เห็น ริง หรอก ๆ นะ แล้วแต่ละคนก็ ถ้า มั่ว ๆ กัน ถ้า อยู ฉั ่ นเป็น แล้ ตำร ว วจนะ กล้องซ่อนไว้ในหน้ากากยังได้กว่า อะ อ๋อ สิ่งที่จะบอก ถ้าเราดูจังหวะของการถ่าย อันเนี้ยเข้าใจได้นะว่า ถ้าไม่มีใครสังเกตเลย อืม ก็ไม่มีผลอะไร เพราะ 1 ถ้าดูจากสภาพที่อยู่ในห้องนั้น ไม่มีใครมี ไส ม่มี ติ ใคร ส มีสป ติ ดี เออ ๆ อา ถูก นึกออกไหม? เพราะฉะนั้นทุกคนแบบเมาไม่ว่าจะสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ก็ ไม่ แลม้ีว ใครแต่ สนใจว่าใครเอจะเดิน หรืออะไรอ ยังไง งี้ เออ นั่นแห บางท ละ แต่หด้ มว าย ย ซถึ้งำ วไป่า ว่าการคเหุ็นณ กล้อง จะเล่นกับกล้องด้วยซ้ำไป คือคนดูมันจะสงสัย เอ๊ะ มีกระพริบ นึกออกเปล่า? เออ เอใช่ อ คือจริง ๆ อะ พูดแค่ว่า เดี๋ยวเก็บภาพนะ เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องไอ้นู่นนั่นนี่ก็ว่าไป แล้วก็ตัดภาพไปที่มุมกล้องแบบมุมกล้องของ เอ spy cam อ อะ ที่มีอยู่ในซีนอะ อันนั้นคือจบแค่นั้น ก็คนเข้าใจแล้วว่า อ๋อ เนี่ยมันเป็นภาพที่ได้จากกล้อง แต่ spy อันนี้เป็ cam นการ ไม่แอ ต้องมีไฟนอก กระพริบอะ นึกออกเปล่า? พอไฟกระพริบมันน่าสงสัย สมมุติถ้าถือกล้องมาเราก็แบบว่า "อ้าว หน่อยเฮ้" อะไรอย่างเงี้ย มันยังแบบ ไปเรื่คอย ือๆ ถ่ายตไ้ปองเข้าเรใจื่อย ๆ อย่างหนึ่งว่า ดูจากรายละเอียดแล้ว ผู้กองไม่มีความสามารถในการปาร์ตีค่ะ ผู้กองควรจะไปเป็นการ์ด สมัครเป็นการ์ด ไม่ควรจะสมัถครูกเป็น ค่ะ โฮสต์ ถ้า ถู อยาก ก จะ ต้อ ยืง นนิ่งแบบนั้นควรจะเป็นการ์ดค่ะ ต้องให้วายุให้จังหวะไง อืม สอ เฮง ้ย แต่เอาสจาริง ม ๆ นะ สี่ ยก เรา ยัก เราชอบบทของวายุมากเลยนะ ในการที่จะไหลลื่นในทุก ๆ ซีน ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ เก่งมากเลยนะ ไม่ แล้ว คื เอา อแบบ ไป ๆ มา ๆ คือวายุรอบคอบกว่าคุณตำรวจอีก เอเก่งอ กว่า เตรียมหมเอาด ตเหั็นเปลวรอ่ดา? ดี เก่งกว่า ไม่ หมายถึงว่าเตรียมตั้งแต่ต้นน่ะ วางแผนตั้งแต่ต้นว่าต้องทำอะไร ยังไง เป็นโฮสต์ คือคือปเป็นเรา กติเรื่องพวกเนี้ยคุณตำรวจอะ ไคม่ วรจะเป็นคนวางแผน หรือว่าเอควรจะเป็น อ นู่นนั่นไมน่ ี่ แต่ไม่ เข้าใจได้นะว่า ถ้าเกิดไม่ อาชีพไม่ตรงก็ยากอยู่ นั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละ แต่หมายถึงว่าคุณตำรวจต้องเป็นคนพาวายุเข้ามาใน เวย์ ว่าต้องสอนผมต้อง นะ lead อะ ต้อง เอlead อ แล้ววางแผคุณ นให้ แล้วก็คแบุณบ ต้องบอกต้องเผื่อ ผมนถ้าะว่า เกิดเฮ้ย ถ้าเจอเหตุกเป็นโฮสต์เนีา่ย รณ์เธนี้ อตต้้อองทงทำำแยบับงไง นี้ ถูก เพราะว่าคุณตำรวจเขาเรียกอะไรนะ ละเอียดมาตลอดไง ตั้งแต่เราดูมา นึกออกเปล่า? ละเอียดการวางแผนมาตลอดอะ
เออันนี้เหมื อ อนคนตำรวจสู้เก่งเฉยๆมาสู้อะไรแบบนี้อ่ะโมฟังสิ่งที่น่าตกใจของอีพีนี้ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือสกายจ้ะเออจริงไม่คาดแต่ว่าตอนแรกก็มีนิดนึงแล้วล่ะแบบแต่กิดอยู่ในใจว่าแบบจะใช่ไหมนะอ้าวจริงด้วยอันนี้บอกตามตรงคืออีพีที่แล้วไม่ได้ดู อืก็เลยไม่มรู้ว่ามันมีอะไรหินมาในระหว่างทางหรือเปล่า อันนี้สารภาพตามฉันดูตรง แต่ฉันดูก็แค่แต่ไม่รู้สึกว่ามีหิน สกายก็ไม่ควรจะตุยแบบนี้คืออีพีที่แล้วอ่ะสกายอ่ะเหมือนโดนแขกคนหนึ่งมาหาที่บาร์แล้วก็เหมือนว่าเอ้ยมามาแฉเขาใช่ไหมเรียกอะไรอ่ะมาแชร์ว่าเป็นมาแฉว่าเป็นชู้มากับได้กับแฟเมียเขานเขาอืมอะไรอย่างนี้นางก็เลยโดนวายุช่วยไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็คือดีกับวายุแล้วก็บอกว่าจะขอลาออกนะจะไปทำตามความฝันกับไปฮ่องที่กงที่ฮ่องกงสรุปก็คือโดนหลอกแล้วก็ไปเจียนว่างั้นเถอะอืมไม่น่าเลยก็เลยแบบถามจริง ยังมีความไม่เชื่ออยู่ว่าเป็นสกายอะไม่รู้สิก็เขาตรวจจนกระทั่งถึงใช่แล้วค่ะเจ๊จุยังไม่กต้องเถียงค่ะคุณจริงหรือตำรวจเค้เป็นคนกตรวจเองนะจุกประธานโทคุณยังไม่จริงหรือษจะมาเชื่ออีกเหรอ เค้กอะไรกับชีวิตแล้วต้องให้พี่เฟยมาน้ำตาเฟกด้วยเหรอคะ อ่ะคือพี่กิตไม่ใช่ร่างทรงจุกสามารถเอเชื่อเขาได้ ใจเย็นค่ะเขามีนิติวิทยา เขาศาสตร์ค่ะมีนิติวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์หลักฐานแล้วเขาบอกว่าเขาสืบจนรู้แล้วว่าตัวตนคือใครตอนแรกแค่ว่าแบบเฮ้ยเจอแต่หูกับแค่ต่างหูแค่เนี้ยมันไม่เชื่อแต่ไม่ได้อะไรอย่างงี้วิธีการสืบจากศพมันก็คือแบบเออนี้นะก็คุณตำรวจคนที่เจอศพที่รายงานบอกแล้วไงว่ามีแต่ช่วงบนที่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้แสดงว่าเขาเอต้องพิสูจน์มาอแล้วแหละเขาต้องสาเอมารถอเขาเรียกอะไรเอาไปพิสูจเอาน์อัตลักษณ์ได้ส่วนเนี้ยไปต่อว่าเป็นใครเรื่องได้ถูเออก แล้วอืมคุณพี่กิตเขาเริ่มสงสัยว่าเขาจำต่างหูได้ใช่ไหมว่าต้องเป็นสกายเขาก็มุ่งตรงแล้วทีเนี้ยไปหาดีเอ็นเอเอกับสอกายมาตรวจแล้วก็คนแรกไปเทียบกับสกายแล้วก็ได้ผลถูมาแล้วว่ากเออโอเชเพราะเขามีข้อสงสัยที่เห็นที่ติ่งที่หูแล้วไงว่าเป็นสเกายออเขาก็อืต้องไปมุ่งที่สมกายก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตรวจมาปุ๊บปั้งอ้าวดีเอ็นเอเข้ากันจบเลยอะไรอย่างนี้อืมอืมมันไม่น่าจะผิดตัวแล้วแหละสำหรับเคสนะอันนะลุงว่าอืม ไม่น่าหรอกไม่อืมน่าหรอกก็นะก็นั่นแหละเนาะตอนแรก็ต้องกอะเรายอมรับก็คิดว่าจะปิดตัวละครนี้แบบว่าดีเนาะปิดแบบดีไปอ่ะให้แบบว่าเอ้ยสำนึกก็กลายเป็นใส่กรอบค่ะเออกำลังตกลงจบดีกอดกันเป็นครอบครัวเออแบบแบบว่าเอ้ยสำนึกผิดที่เคยกลั่นแกล้งเพื่อนมาตลอดอิจฉาเพื่อนมาแล้วมาสำนึกได้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็จบไปเรีสรุยบร้อยเลยปอ้าวเข้าอันนั้นไปอยู่ใน ละครคุณธรรมค่ะ เข้าไปอยู่ในแคปซูลเฉยอ๋ออันนี้เอก็อเข้าสู่กรอบค่ะเออเข้าอยู่ในกรอบหลังจากออกนอกกรอบมานาน อ่ะอ่าหลังทีนี้ต้นนี้ก็ก็เลือกต่อเลยไม่มีมาแล้วทีนี้ที่ทิ้งท้ายไว้หลังสุดเนี่ย ทุกคนคิดว่าจะมาไหมหรือจะเหมือนที่ต้องลุงคาดการณ์ไว้ตอนท้ายรีแคปไหมคือมันไปว่าได้ทุกเอ็กซิสเลยลุงแต่ถามเอาลึกๆจริงๆพอพ่อเห็นอย่างเงี้ยสิ่งที่พ่อจะทำอย่างแรกคือเรื่องนี้จะต้องเป็นการเหมือนกับเซตซีนเพื่อแฝงตัวเพราะว่ารับไม่ได้หรอกที่ลูกเป็นแบบนี้แล้วมันจะเสียชื่อเสียงเพราะลูกเสียชื่อไปจูบเสียงกับผู้ชายใช่คิดแล้วว่าพ่อจะจัดก็ต้องเร่งการอะรัดไรไหมเร่งรัดพ่อไม่ได้ให้แต่งงานเออเอก็เป็นอไปได้แล้วสมมุติมันก็จะพล็อตละคแล้วรหลังแล้วข่าไม่แล้วลุงวไปปะว่าแล้วลุงว่าไม้มันต้องมี คลิปเนี้ยพ่อคงไม่เอามาทำอะไรต่อไม่ทำเพราะทำแล้วเดี๋ยวแต่รู้กับจะเอามาคาดคั้นกับเออลูกใช่จะเอามาคาดคั้นพี่กิจเพราะว่าอันนี้ทำเพราะว่าไปแฝงตัวใช่ไหมเอออะไรอย่างนี้แล้วลูแกกก็จะต้องต้องลงทุนมาตอบขนาดนี้เลยเหรออะไรไม่แล้วลูแบบนี้กก็จะมาตอบว่าคนนี้ละครับใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องตีตรงนี้กันผมมากกันอะไรอย่างเจเงี้ยอันเนี้ยเดากพล็อตละครหลังข่าว อ่า อย่าก็ไม่แน่ลืมสิว่านะจุก มันจะต้องใส่พวกนี้เข้ามามันไม่มีสิทธิ์เหลือจะไปฟลิปอ่ะจะไปฟลิปพ่ออะไรอ่ะพ่ออาจจะไม่คิดก็ได้ว่าพ่ออาจจะเอามาคาดคั้นอย่างเดียวอ่ะเปิดคลิปให้ลูกดูแล้วถามคือยังไงไปอธิบายมาอะไรอย่างเงี้ยเออแกทำไมแกต้องทำให้ฉันเสียชื่อเสียงไปขนาดนี้เออแล้วถ้าสมมติว่าพี่กิตบอกพี่กิตยอมรับออกมา
กล้าที่จะพูดออกมาว่าเนี่ยแฟนเขาอะไรเงี้ยมันก็เอต้องมีอเวย์แบบที่เจกพูดลุงก็อันเนี้ยลุงก็ไปทางฝั่งเจกว่าพ่อคือจะต้องสั่งคือเข้าใจไหมแล้วว่าแม่ก็ต้อเรางมายืนดูบล็อกแพทเทิร์นน่ะไม่ใช่ว่าเราจะติดกับไอ้ละครหลังข่าวแต่เพียงอืแต่ว่ามคือถ้าด้วยสตอรี่ประมาณเนี้ยยกเว้นว่ามันจะมีวิธีการทวิสต์ให้แบบโอ้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะเอาดีๆนะถ้าอยู่ๆมาเราเห็นพ่อมาเบอร์นั้นแล้วอยู่ๆพอมาเป็นปุ๊บนี่แฟนแกเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ มันเออไม่ใช่ไม่ได้นะนะไม่ได้เลยนะไม่ได้มันเลยนะไม่ใช่นะ ทำไมไม่พามารู้จักหน่อยล่ะ เออตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้มาเวเลยนะนั้นนี่คือไม่ใช่แล้วนะตัวละครพ่อนี่คือประหลาดแล้วนะถ้าอย่างนั้นเอน่ะอคืออย่างที่เราบอกแหละพ่อเขาเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีมากนะรักศักดิ์ศรีวงศ์ตใช่ ระกูลชื่อตาวงศ์ตเสียงระกูลมากชื่อคือเสียงอะไรถ้าจะคิดให้แบบว่าเหมือนกับละครหลังข่าวไม่ไปว่ามึงเลือกมาเลยเออไม่งั้นฉันจะตัดแกออกจากกองมรดกอย่างเงี้ยถ้าเอละครหลังข่าวอะไรสมัยก่ออย่างเงี้ยนมันนะอะไรแบบเนี้ยแกต้องเลือกเอะไรอย่างเงี้ยออว่าจะเลือกมัมีนหโอกาสรือว่าเลือกฉันเลือกเลือกฉันเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอเลือกวาอยุแทนแล้วก็จะต้องระเหตุออกไปช่วยกันขายของไม่แล้วพ่อก็ตากเลือด เออ หยุป่วยดค่ะซีรีส์แนวตั้งหยุดมาก หยุด พอก็อักเลือดอูก็อย่างนี้ แม้แต่ถามว่าอ่ะยังไงก็แต่มันก็เป็นไปได้ตามเรื่องนี้แบบนั้นอืมเรื่องเนี้ยมันเป็นคีย์ของซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ซึ่งถูกป่ะพอลุงคิดว่ามันไม่น่าจะจบแบบง่ายแบบว่าพอพ่อเห็นปุ๊บพ่อรับได้เลยพ่ออุ้ยดีใจจังไม่เลยลูกใช่ค่ะในที่สุดไม่ใช่เลยลูกก็กล้าเนี่ยอันเนี้ยพูดอย่างเงี้การันตียไม่ใช่ลุงว่ามันไม่ใช่เวไม่ใช่ นี้สำหรับตัวมันจะต้องละครมันจะตัวนี้มันจะต้องใช้เวลาประมาณใหญ่ๆประมาณหนึ่งเลยอะซึ่งหรือเราต้องไปรอไม่ก็จะต้องดูแลกด้วยอะไรใช่อ่ะถึเรางจะยอต้องไปรอดูมว่าต้องแลกด้วยอะไรมาพ่อถึงจะแบบพ่ออาจจะไม่ยอมร้ยอมรับอ่ะอยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่คือยเออมอ่ะอยอมแล้เอวอ่ะ อใครจะไปรู้อืถึงเวลามอาจจะเป็นวายุที่เป็นคนช่วยชีวิตผู้กองก็ได้อะไรเงี้ยเออรับกระสุนอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่รู้แล้วมันทุกอย่างไม่รู้ตอนหลังเกิดขึ้นได้ข่าไงว ใช่เอ้าก็ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หรือจะให้วายุไปชี้หน้าพ่อโบราณเนี้ยเหรอ เดินเดินเหรอเข้าไปตบหน้าพ่อเลย เอออะไรอย่างงี้เหรอมันก็ไม่ใช่ไงอืมมันต้องไปดูว่าทางลงเป็นยังไงคือตอนเนี้ยเรายังเสี่ยงที่เราบอกแหละพ่อเขามีศักดิ์ศรีค้ำคอเกียรติประอืมวัติวงศ์ตระกูลค้ำคตอนเนี้ยออยู่เหลืออีก4 EPหรือว่า90 11 12อืมอ่าลุงก็เลยคิดว่าคำถามคือมันน่าจะไม่แบบว่ามันไม่น่าบ้าง่ายกับหนักเออมันไม่น่าง่ายสำหรับที่บ้านของผู้กองอ่ะเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันผ่านมันเยอะแล้วว่าไอ้เรื่องพวกนี้ๆวันเนี้ยเห็นป่ะที่ผู้กองไม่กล้าบอกที่บ้านเพราะอะไรนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราแอบสังเกตใช่ไหมว่าเราจะเห็นว่าวันเนี้ยวายุพยายามจะเริ่มหินกับแม่อือืมมเชื่อได้ว่าปลายทางอีกส่วนหนึ่งแม่จะต้องเป็นตัวช่วยพี่กิจไม่ใช่วายุพี่กิตโทษถูกไหมอืเออมว่ามันจะต้องมีทาง way out ในมุมเนี้ยว่าแม่อาจจะต้องเป็นคนอีกหนึ่งแรงที่ต้องช่วยคือแม่อาจคืออย่างที่เจกบอกตอนรีแอคแหละเนาะว่าแม่น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีปากมีเสียงในครอบครัวใช่ไม่มีในควรจะเป็นครอบครัวอย่างนั้นตำรวจแม่เป็นแค่แท้แม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแต่รู้แต่ แน่ๆว่าแม่รักลูก เออแต่คือถ้าเป็นฝั่งแม่นะลุงคิดว่าเอ้ยมันอาจจะจบง่ายว่ารับได้ที่อ๋อใช่อะไรอย่างคือเงี้ยไม่ว่าลูกเป็นอะไรแม่ดูได้จากตัวละคหมดแต่รเออแต่ลึกเห็นปะล่ะก็แม่ก็เตรียมสมบัติตระกูลใดๆให้เออหนูโรแต่คือสไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้เนาะว่าในอดีตเมื่อก่อนน่ะพี่กิตเขาเคยหินเรื่องนี้ไปกับพ่อกับแม่ไหมว่าตัวเองไม่ได้ชอบผู้หญิงอ่ะนึกออกปะไม่น่าไหมเพราะไม่รู้ว่าขนาดไม่รู้แฟนว่ามีเก่าหรือไม่ไม่งั้นคงชื่อไม่มีโรอะไรนะนาไม่สงยังไม่น่าเลยไม่หมายถึงเอก่อนหน้าอด้วยไงหมายถึงก่อนหน้านั้นเพราะว่าพี่กิตถึงต้องหาโรสมาปลอมตัวเป็นแฟนน่ะนึกออกปะ อืมหรือไม่ก็ก็จไม่รู้ว่าริงๆแล้วสมัยก่อนอ่ะพี่กิตเขาอาจจะเคยมีแฟนก่อนหน้าคนก่อนหน้าคนอันเนี้ยแต่เจกเดาในแบบนะอันนี้เดาล้วนๆเลยนะเจกว่าเนื่องจากโรสเนี่ยสนิทมาได้ไหนแต่ไรแต่เด็กแต่ไหนแต่ไรอืเพราะฉะนั้นมันน่ามจะเป็นกำแพงมาแต่ไหนแต่ไรนั่นแหละอืเดา มเพราะว่าด้วยความคือคือมันอาจจะฟลิปอย่างนี้ก็ได้นะสมมุติว่าอันเนี้ยมันเป็นความคิดของพิกิจอืมว่าพ่อแม่ไม่รับก็เลยพยายามจะเซตเทิลใดๆแล้วก็แต่งหน้ามีหน้ามีตาแล้วถ้ามันฟลิปกลับอีกข้างหนึ่งว่าจริงๆแล้วดูซิว่ามันจะดันทุรังแถไปถึงไหนก็ฟลิปกลับอีกข้างก็ได้นะแต่ลุงอะกลับแอบคิดว่าเขาเคยมี
แล้วพ่อแม่เหมือนพ่ออาจจะรู้มาก่อนหน้านี้อะว่าลูกเคยแบบมีความชอบเพศเดียวกันน่ะก็เลยแอบบังคับอะตำรวจก็ให้ก็ไม่แน่ลูกเรียนคือเราทั้งที่ลูกก็ไม่ได้อเรายากไม่รู้ เรียนถูกปะ BTS ถูกไหมล่ะใช่อันเนี้ยส่วนคือลุตัวว่างหมายถึงว่าไม่น่าลุงอ่ะคิดไปว่าในอดีตในตอนที่วัยรุ่นอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยพี่กิตอาจจะเคยแล้วพ่ออาจจะไปสงสัยมาแล้วก็ถ้าเลยแอพ่อรู้บแล้วก็เลยแม่ก็ไปอ้างถึงน่าจะรู้ไปอ้างถึงยายโรสอ่ะว่ายายโรไม่สเป็นแต่ว่าพ่อแฟนอ่ะกับแม่พ่อกับแม่คุยกันขนาดนั้นหรออืก็เปล่ามถูกไม่รู้ลุงส่วนตัวมีลุงอะความมีไปคิดในเวรางสังหรณ์นั้นว่าไม่ลุงน่ารู้ลุงไปคิดไปในเวนั้นตัวพี่กิตเองมันเลยไม่กล้าพูด yes ไปคิดในเวว่าพ่อเคยสงสัยว่าลูกชอบผู้ชายแล้วนู่นคาดคันไปคาดคันมาแล้วก็เลยไปอ้างยายโรสไงอืมอืมอะไรอย่างนี้อันเนี้ยลูกก็แอบคิดไปในเวนั้นด้วยยายโรสถึงขนาดต้องมาถึงสอนอเลยที่ทำงานเลยอืมชอบนะชอบโรสอะทุกที่ผู้กี่ครั้งก็คือนะยังชอบนางมาให้ซีนมันมีสีสัน เออ แล้วนางมาคือจำได้ว่าอีพีแรกมาอีนี่แน่ตัวท็อกซิกแต่ฉันแอบสงสาจำได้เลยรนางโรเอ้ยนางโรสว่ะคือพอยายโรสนะเอาดีๆนะนางมีแฟนไม่ได้เลยนะถ้านางมีแฟเอนปุ๊บอเพื่อนก็ชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะถ้าจะมีตอนนี้แฟนนางก็ยังนางก็ต้องแบบช่วว่าหลบยอยู่นะซ่อนแบบสุดชีวิตน่ะ เออเพื่อต้องแต่มาหลอกครอบคุณผู้ชายครัวเพื่อนแล้วก็หลอกครอบครัวตัวเองด้วยนะเพราะแสดงว่าครอบครัวนางก็คิดว่านางกับเออพี่กิตจะแต่งจะดอกันน่ะ งไม่แต่พอนึกถึงเสร็จแล้วนะสุดท้ายมาคือพี่กิจทำได้ทุกอย่างกูทำอะไรไม่ได้เลย ถูก เออจริงถูนึกออกไหมกนี่พี่กิจมีแฟนใดๆมีคอนโดอยู่แล้วถ้าหนุ่งหนิงสมมุติว่าสุฤทธิ์สมมุติว่านางสองคนตอนนี้อายุแบบจะ40แล้วทำไมยังไม่ได้แต่งงานแล้วนางจะเอาเวลาที่ไหนไปหาแฟนล่ะทีนี้ เอ หมายถึงอส่วนตัวนางอ่ะถูกไม่โรสนึกออกปะก็เลยนี่ไงถือว่าเริ่มมาเร่งแล้วไงเอว่าแบบอกูจะได้กูไม่ไปอย่างอื่นไหวแล้วเธอบ้างเหอะจะเอายังไงกูก็อยากจะมีแฟนของกู เออ อะไรอย่างเงี้ย เออคือเราไม่รู้หรอกรสนิยมรสเป็นยังไงแต่คือเขาไม่สามารถมีแฟนได้อ่ะเอไม่งั้นจะอโดนบังคับให้แต่งแล้วไงคันเนี้ยเออเอมันไม่อก็ไม่ได้สามารถมีแฟแล้วไงนได้เลยอ่ะเพราะว่าถ้ามีแฟนปุ๊บก็ต้องมีปัญหากับทางฝั่งกิจพ่อแม่อืเอตัวเองอก็ต้องรู้ว่าฉันกับกิจไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยแฟนกันแล้วพ่อแม่กิจก็ต้องมาทำอะไรจัดการกับกิจไปหาแฟนใหม่มาให้อีกเออือมเละเทะไปหมดอืม ใช่เนี่ยเห็นมาลุงถึงสงสัยเรื่องนี้เพราะว่ามันมีประโยคหนึ่งที่พี่กิตพูดไงว่าไม่งั้นเขาก็ต้องหาผู้หญิงคนอื่นมาแต่งงานกับฉันอยู่ดีอ่ะลุงก็เลยแอบเนอะทำไมคิดว่าต้องพ่อต้องรีบให้น่าจะแต่งงานพ่อน่าจะสงสัยอยู่แล้วพ่อน่าไม่จะมีแต่ว่าถ้าอยู่ความตามอายุสงสัยมันก็หลัอยู่แล้วกสามหลักสี่แล้วไงเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะได้เวลาแหละเดี๋ยวต้องรอดูมันน่าจะมีเฉลยแหละเอเชื่ออเถอะว่าพ่อก็เหลืออีกรู้หรือไม่รู้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ90สี่พีไง704 ไป EP ไปมาเฉลยปุ๊บพ่อรู้มาตั้งนานแล้วบอกฉันรออยู่ว่าเมื่อไหร่แกจะพูดจบเลยนะ โอ้ยตาย อีสิ่งตาที่เราคาดยเดากันมา พินาศไม่หรอกไม่หมดค่ะน่าจบง่ายขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้พาร์ทคดีน่าจะจบไหมคิดว่าจบไหมยังไม่ยังจบยังตัวใหญ่มันยังไม่โดนอะไรเลยจุกเออเดี๋ยวก็คือเดาโดนไล่ว่านะจับได้ป่ะอีกสองอีกประมาณ EP 10ถึงจะเริ่มจับเคลียร์ได้ที่เหลือก็จะต้องจุกแลนหาวิธีแลนจุกสุดท้ายอ่ะเชื่อเถอะรอบเนี้ยที่จับได้ก็คือมากสุดก็แค่อีเสียโบคนนั้นไม่ใช่ไอพี่นัทต่างหากไม่หมายถึงว่าโดนจับไปด้วยกันพร้อมกันไงแต่หมายถึงว่าถ้าโดนมากสุดก็คืออีเสียโบอีตัวใหญ่กว่านั้นน่ะไม่โดนยังไม่โดนหรอกอีเสียมันหนีไปแล้วไงลุงอีเสียมันหนีไปแล้วลุงเชื่อว่าถ้าก็มันสัตว์แต่มันก็ต้องโดนจับอยู่แล้วไงเพราะว่ามันอยู่ในบ้านมันเลยไง อืมแต่ลุงว่าอีแต่พี่นะตัวที่ใหญ่กว่าอีเสียโป้มันยังมีอ๋อต้องรอดูอืมลุงว่ามันไม่จบแค่ตรงนี้หรอกมันไม่จบแค่เสียโบ้อะเอาง่ายๆในแล้วแหล่งกบลุงดานอยู่สีลมอีกยังไม่รู้เลยว่าใครมากบดานอยู่สีลมยังเอาจริงๆนะสตอรี่ยังมีให้อีกหลายมุมหลายข้างที่ยังไปต่อได้อีกเพียงแต่ว่าเราจะจับโฟกัสมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองอืมลุงอืมดันกลัวว่าพ่อจะไปยัดเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับอีกบาร์นั้นด้วยแล้วด้วยซ้ำต่อไปนะอ๋อเดี๋ยวก็นะจัดเลยว่าก็เป็นไปได้ให้อีกบาร์เนี้ยเป็นก็แหล่งกบดานเป็นไปเลยอะไรเออย่างเงี้ยเป็นแหอล่งต้องสงสัยอะแต่คือเหมือนอาจจะไม่ได้
ไม่ได้เป็นแหล่งกบดานหรอกแต่เป็นต้องสงสัยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้เอยก็ทำอให้บาร์ต้องปิดอีกก็เออลำบากอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพอเพื่อทีแล้วก็นี้ก็กลายเป็นทำให้ว่าจะตัวเองจะได้ควบคุมทำให้เออสิ่งบีบบังนี้พวกคับนี้ได้ให้วาอะไรอย่างเงี้ยยุให้ออกไปจากชีวิตของกรีฑซะไม่อะไรเอองั้นเนี่ยหลับาร์งข่าวจะโดนแล้วค่ะเจ๊ปิดนะ แหมแล้วบอกหลัว่าพวกงข่าวเจ๊เราเหมือนละครหลังข่าว ก็โถ แล้วก็เอาเงิอ้าวมันนสิบก็เป็นได้ ล้านไปฟาดหัวอย่างเงี้ยเหรอเลิกกับลูกชาอุ้ยยฉันซะแล้วก็อุ้ยฉีกตายแล้วเช็คทิ้งเช็คคุณบ้านเหรอหยุดสมัค่ะยอะไร หยุดค่ะหยุด ค่ะไหนแล้วฝาหยุดค่ะบ้านกันเนี่ย หลังคือข่าวอันนี้มากค่ะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม10 ล้านไม่พอใช่ไหมงั้นก็เอาเช็คเปล่าไปแล้วก็ไปกรอกตัวเลขเอาเองอย่างนี้เหรอเหมือนละครหลังนี่โอ้ข่าว เอานะฉันเอานะโอเค ฉัค่ะนเอาตั้งแต่สิบล้านแล้วค่ะ เออ ฉันเอาตั้งแต่สิบล้านแล้วค่ะ 10 ล้านมันไม่พอลุงเดี๋ยวนี้อะไรไม่พอสำหรับฉันพอค่ะสำหรับฉันพอยังไม่พอแล้วค่ะแค่นี้ฉันเป็นคนมักน้อย ยังไม่พอเลยอ่ะถ้า10 ล้านฉันยังไม่สามารถหยุดทำงานได้ ฉันเป็นคนมักน้อยค่ะขอสิบล้านเนี่ยฉันพอใจแล้วค่ะเดี๋ยวก่อนก็แค่ออกจากชีวิตค่ะไม่ได้แปลว่าต้องหยุดทำถูงานค่ะกฉันยอมออกไปจากชีวิตแต่ลูกคุณอาจจะไม่ยอมออกจากฉันก็ได้ เออฉันสวยของฉันอย่างงี้ เออ เออถูกปะล่ะแต่พี่กิจก็จะบอกว่าถ้าอยู่กับผมจะสบายไปตลอดชาตินะครับ อันนี้มันอันนั้นทีคุ้นๆนะ หลังค่ะอันนั้นทีหลังค่ะไม่ เหมือนเกี่ยวกันเหมือนไทม์ไลน์ของเจ้าของแบรนด์มาการองจะนิดนึง ว้ายเออก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆก็คือพาร์ทครอบครัวของวายุน่าจะเสร็จเทิลละน้องดีแล้วสาวกเอลับมาแล้อวแม่ก็มาช่วยแม่ก็ทำงานแล้ยุ่งวจนเอไม่มีอเวลาไปเข้าบ่อนเแล้วอออันเนี้ยน่าจะเสร็จเทิลแล้วเรียบร้อยเออหายห่วงเป็นหนึ่งอันนี้เหลืออืแค่ครอบคมรัวของพี่กฤษเหลือที่บาร์แล้วก็เหลือคดีอืมแต่ขอชที่ยังมหน่อยเหอะเป็นห่วงชมพี่เฟยหน่อยเหอะพี่เฟยวันนี้เล่นดีดีโอ้ต้องบอกว่าเล่นดีทุกคนเลยนะแต่วันนี้พี่เฟยเออโดดเด้งจริงโดดเด้งมากอะเพื่อคนนั้นแบบว่าตัวละรู้สึกครใหม่นั้นได้เหมือนกับชื่ออะไรนะอะไรวะใครอะ ที่มาที่เป็นที่มาซื้อดื่ที่มห้ามาเหมาร้อยดื่ม500ดื่มอ่ะพี่อะไรวะพี่นัท เออนะไม่พี่ไอใช่พี่นัทซ์สิเออพี่ไอซ์พี่ไอซ์มั้งเออเออใช่เออสรุปแล้วเป็นคนดีไหมคิดว่าเป็นคนดีไหมไม่แต่ก็ถ้าเป็นคนดีไม่รู้อ่ะนางจะเดินไปหลังซอยด้วยกันกับพี่นัทเหรอไม่มันก็อาจก็อาจจะแค่จะเป็นเพื่อนก็อาจจะเป็นเพื่อนพาแค่ลูกค้าเที่ยวไงอะไรอย่างเงี้ยเออ พี่นัทอาจจะหาเด็กให้เฉอะไรยๆป่ะอย่างนี้แต่นางรวยมากไงเลยไม่รู้ว่าแต่แอบสงสัยนิดนึงตอนที่นางคุยกับยายวายุตรงที่เล่นปลากระป๋องนั่นน่ะเออเบียร์ปองที่นางถามอยู่ๆนางก็ถามถึงแล้วบิสกิตไปไหนเออเห็นปะอยู่ๆนางก็ถามถึงขึ้นมาแล้วลุงว่านางแอบอ่ะคือแอบน่าสงสัยเหมือนกันคือไม่ได้นะว่าที่เออนางรวยมีตังค์เยอะจากการที่อาจจะค้ามนุษย์หรือนางเปล่าอาจจะเป็น last boss จบอริงๆก็ได้สใหญ่นะโชว์ก็ได้ตัวมันออกมาโชว์ตัวแล้วแต่แบบว่าก็อะไรคือด้วยความแล้วมันดูซื่อบื้อมันดูไม่น่าสงสัยไงถ้าเรามองเเผินๆออใช่ไหมล่ะอืมดูแล้วอืมเอ้ยไม่น่าจะเป็นคนร้ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นบอเสใหญ่ได้ออเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงแล้วก็กบดานอยู่สี่ลมไงแล้วมาชอบเห็นไหมล่ะทัวที่ร์วนยายวายุเวียนอยู่ถามว่าพี่ไอรู้จักกับเสียโบ้เหรอนะนางบอกว่าก็รู้จักแต่ไม่ได้สนิทก็รู้จักกันหมดแต่ไม่ได้สนิทเออเนี่ยลุงเลยแอบสงสัยด้วยประโยคมันมีหความลัเป็นไปได้งๆอ่ะสูงมันมีความน่าสงสัยนะถึงมันจะจบละ ประโยคธรรมดาแต่มันก็ไม่น่าสงแต่ไม่แต่มันก็น่าสว่าถ้าเกิดงสัยไงสมมุติถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะคดีจะฟลิปอีกแบบเลยนะถูถ้าเป็นอย่างนั้นกจริงยายวาวายุคือยุโดทาร์เก็ตหลักนเลยนะถูใชก่แล้ววายุยิ่งไปบอกนางด้วยนะว่าให้ถูกในเนี่ยระวังตัวปุ๊บลุงถึงพูดว่ารู้เลยวายุอีนี่พูดทำไมสายตำรวจก่อนตัวเองเป็นสายตำรวจ แล้ก็วไปพูด้วยความเป็นเด็กดแบบนี้ดีไงเชื่อไหมล่ะถ้าสมมุติว่าพี่ไอซ์เป็นร้านบอสจริงพี่ไอซ์รู้เลยว่ามึงเป็นสายเอเอออจบเลยถ้าไม่อยากเดือดร้อนให้รีบกลับไปเห็นไหมอ่ะเออฉันเซ็งรอแล้วเลยทีนี้พอพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บตำรวจบุกเออเพื่อเนี่ยแอบสงสัยเหมือนกันว่าพี่ไอซ์อะน่าจะเป็นตัวละครสำคัญแหละแล้วนางเล่นดีด้วยนะจริงเรื่องนี้ตัวละครไม่ว่าจะแถวไหนเล่นดีหมดขอืนาดน้องมสาวยังแบบเล่นดีเลยจริงอย่างที่บอกว่าเรื่องเนี้ยชอบอย่างหนึ่งคือทุกคนพูดชัด พอพูดชัดแล้วมันยิ่งดูมีเสน่ห์มันดูยิ่งแบบน่าฟังอะไม่รู้นะพี่ส่วนคนนั้นยังเล่ตัวชอบนดีเลยอีที่จะมาจับตูดผู้หมวดแหละ
ที่แบบโดนถีบยอด เอ อกเข้าไป อ นั่นน่ะรีแอคชั่นเลิศมากเลยนะคุณตำรวจก็จับ ใช่ ตูดปุ๊บถีบคว่ำเลย แล้วโดนหม่อมเหล้านะ โอ้โหเพียวๆซะขนาดนั้นทุกแก้วกี่แก้วล่ะ มาเอาจ ถ้า ริงๆ แก้ นะ วที่สองเนี่ยจะจับแน่นอนสิ ไม่ใช่ อันเนี้ยคือชอบบทมากเลยนะ คือแบบว่าไอ้แม่งคือสกิลของการ โค้ช manage เนอะ คน ส จ กิล ริ ของ ง แล้วแบบ จ ว่า ริง คือนึกออกไหม อยากได้เท่าไหร่กูก็ทด จริง ความหวังว่า แล้ว จะ น้อง ฟลุ ภู ก มิเล่นเนียนมากนะ เอ เล่นเนียนจนแบ อ บว่าเราคนดูเรายังเชื่อเลยอะว่าแบบ แม้เธ เนี่ อย อยาก คื จะ อ ไปซื้อ โฮ ดื่ ส ม ต์จ ค่ะ ริง เธออยากจะไปซื้อ เอ ดื่ม อ ค่ะ อยา ถู ก ก ค่ะ ถูกค่ะ ๆ ไม่ ฉันไม่ไปที่แบบอันตราย อืม ทำมาเสร็จ อั ฉั น น ต ต้องรี รา บ ย กลั กับตัว บ้า เอง น ใช่ไหม อันตรายกับโฮสต์ กั ค่ะ บตัว อ๋อ โอ มัน เค หมายถึ ค่ะ งนางอะเป็นตัวอันตรายเจก อ๋อ โอเค ตามนั้น แม้เถีย ค ง่ ะ ไม่ออก หยุด เนาะ ฉันเลยอ ป ยู่ ระมา บ้า ณ น นี้ไห ด ม ีกว่า ประมาณนี้ไหม อะ เนาะ ได้ เนาะ ประมาณนี้ทุกคนครับ ทุกคนล่ะเห็นยังไง ชอบซีนไหน อะไรแบบไหน เมาท์ให้พวกเราฟังได้นะจ๊ะ แล้วก็ฝากพวกเราด้วย Channel Fanboy คลิป ครับ หน้า EP 9 9 ฉันก็ลืม EP ทุกที รอดูกันว่าป้าจะหายหรือยังจากการเป็นโรคนะจ๊ะ ป้า ตาย จะ แล้ว โดน แร ตำ ง รวจ มาก รวบไปแล้วเหมื เฮ้ อน ย รวบไปแล้วก็ อ ได ยู่ใน้  งานปาร์ตีหรือเปล่า? อ๋อ ป้าอาจจะใส่หน้ากากอยู่ในงานปาร์ตี ใช่ แล้วก็มีไฟวิบ ๆ อยู่ตรงหน้าอก ก็เลยโดนรวบ ไม่ เก็บ แต ไปแล พ้ อ ว แต่ป้าที่ไฟวิบ ๆ คือมีแต่ ก ไส ระ ้ สื ด้ อ วยนะ จริง มีแต่ ไส้ อันนั้นกระสือจริง อืม เนาะ ยังไงฝากด้วยนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ recap ของ EP 8 จบแล้วจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครัสวัสดีค บ รับ บา บาย ย